คันนี้ผมขายไปละหลังๆในช่อง YouTube Channel เนี่ยหลายคนบอกโอ้ยช่องนี้เป็นช่องเพื่อการขายของนะครับหลังๆผมบอกได้เลยว่าผมไม่ค่อยได้เน้นขายของเท่าไหร่นะผมกลับตื่นเต้นรู้สึกว่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้พามาชมต่อกันติดๆกับรถ Touring Bike อีกแล้วนะครับในคลิปที่แล้วพามาชมใน BMW S1000 XR วันนี้ต่อกันเลยถือว่าเป็นรถแปลกอีกแล้วไม่ค่อยได้เห็นนะครับไม่ค่อยได้เห็นบนท้องถนนรวมถึงเอาว่าผมเปิดร้านมือสองเนี่ยคันนี้ก็เป็นคันแรกของร้านอีกเช่นกันนะครับคันข้างหน้าคือ Yamaha FJ09 นะครับหลายคนโอ้รหัส FJ นี่ก็คือรู้กันดีแหละว่ามันคือรถทัวริงแต่พื้นฐานอะไรหลายอย่างมันคล้ายกับรถรุ่นหนึ่งของ Yamaha เดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปนี้นะครับจุดแรกเลยนะครับเรามาดูกันที่รูปลักษณะหรือว่าดีไซน์ของรถละกันอยากบอกว่าครั้งแรกที่ผมเห็นเนี่ยตอนแรกไม่คิดว่ามันจะชื่อรหัส FJ นะครับคิดว่ามันชื่อรหัส Facer หน้าตาเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปช่วงสมัยรถประมาณ10 ปีที่แล้วนะครับช่วงประมาณ 2,000 กว่าหรือ 2,000 ปลายๆแล้วกันเราจะเห็นรถอยู่ 2-3 รุ่นนะครับแต่มันอยู่ในตระกูลเดียวกันนั่นคือ FZ หรือ Facer นะครับหน้าตาประมาณนี้เลยซึ่งเราจะเห็นนะครับมันจะเป็น FZ1 FZ6 นะครับซึ่งถามว่าเหมือนกันในซีรีส์ของตัว FJ ไหมต้องใช้คำว่าใกล้เคียงแล้วกันถ้าในตระกูล Facer หรือ FZ เนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยหลายคนจะทราบกันว่าพื้นฐานตัวรถเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกับรถ Super Sport นะครับอย่างใน FZ6 นะครับเครื่องยนต์ก็คือจะเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียง600 cc ของ Yamaha YZF R6 นะครับเช่นกันกับในตัว FZ1 นะครับมันก็คือเครื่องยนต์พื้นฐานเดียวกันในตัว Yamaha YZF R1 นะครับแต่พอเรามาดูในคันนี้นะครับคันนี้ไม่ได้ใช้รหัสเป็น FZ หรือเป็น Facer เหมือนสมัยก่อนละจะเป็นรหัส FJ พอเรามาดูกันที่ดีไซน์เบื้องต้นนะครับอยากบอกว่ามันมีความคล้ายและกลิ่นอายตัวเดียวกันใน FZ มากๆหรือ Facer มากๆนะครับในตัว FJ รุ่นนี้แต่ถามว่าเพราะอะไรนะครับมาดูกันที่ดีไซน์ของช่วงหน้านะครับอยากบอกว่าช่วงหน้าเนี่ยมันมีกลิ่นอายของ Facer ชัดเจนเลยที่ว่ามันเป็นไฟ2ดวงนะครับออก2ข้างถ้าเรานึกย้อนกลับไปในสมัย Facer FZ6 FZ1 น่ะไฟหน้าก็จะอารมณ์ประมาณนี้คล้ายๆกันเหมือนกันซึ่งพอเรามาดูในด้านข้างนะครับสังเกตว่าที่เปลือกแฟลลิ่งเนี่ยมันเป็น half fairing ซึ่งกลิ่นอายนี้อารมณ์นี้ก็มีอยู่ในตัว FZ เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเอาว่าท่านั่งหลายๆอย่างที่ผมบอกนะครับตอนแรกเห็นแบบแรกว่ามันต้องชื่อรหัส FZ แน่นอนแต่จริงๆมันคือรหัส FJ09 นะครับซึ่งจากที่เกิดมานะครับหลายคนบอกเอ๊ะทำไมมันไม่ใช้รหัสคำว่า FZ เลยทำไมถึงเป็น FJ อันนี้บอกตามตรงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ถ้าให้ผมเดาหรือให้ผมมโนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูในสมัยตระกูล FZ เนี่ยเราจะเห็นครับว่าทั้ง FZ6 และ FZ1 เนี่ยมันเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงนะครับ FZ6 600 cc FZ1 1000 cc นะครับก็เหมือนใน R6 R1 นะครับอย่างที่แจ้งไปแต่เพียงแต่ปรับตอนแรงม้าให้มันเหมาะกับรถสไตล์ของรถทัวริงแต่พอมาดูในคันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโครงด้านข้างเครื่องยนต์ CP3 รวมถึงตัวสวิงอาร์มนะครับเอาว่าซับเฟรมหลายๆอย่างพื้นฐานตัวรถตัวนี้มันคือตัวเดียวกันในตัว Yamaha MT09 นะครับที่เป็นสเปคญี่ปุ่นแล้วมันก็มี FZ09 ที่เป็นสเปคยุโรปเหมือนกันนะครับถามว่าไอ้เจ้านั้นเรียกเฟเซอร์ไหมผมว่ากลิ่นอายมันยังไม่เด่นเท่ากับในสมัยยุคก่อนๆช่วงประมาณปี 2000เอาว่าไม่ตั้งแต่ช่วงปี 90 แล้วล่ะถึงช่วง 2000 กว่านะครับแต่พอ 2010 ขึ้นมามันมี FZ09 ขึ้นมาอันนั้นก็จะรู้สึกว่าแปลกๆไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ที่เรารู้จักเห็นหน้าเห็นตากันมันก็จะเห็นกันว่ามันเป็นรหัส MT09 เป็นส่วนใหญ่นะครับแต่พอมาในยุคใหม่นะครับถามว่าในตัว FZ09 นะน้อยคนจะเรียกว่าเฟเซอร์นะมันจะต่างกันในอารมณ์ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งในตัว FZ6 FZ1 เราจะเรียกเฟเซอร์กันเป็นส่วนใหญ่นะครับซึ่งเป็นหลายคนทราบกันดีแหละตระกูลเฟเซอร์นะครับเราย้อนกลับมาในตัว FJ09 คันข้างหน้าเนี่ยนะครับถามว่าด้วยคำว่าพื้นฐานนี่ใกล้เคียงแล้วกันบางคนเรียกว่าเหมือนเลยดีกว่ากับในตัว MT09 นะครับกับอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแยกๆออกไปถามว่าผมว่าทาง Yamaha เนี่ยทำโมเดลตัวแรกออกมาก่อนคือ MT09 นะครับหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วก็จะแตกแขนงออกไปในลายของสไตล์ของรถต่างๆนะครับ FJ09 ก็จะหน้าตาเหมือนกันข้างหน้ากับอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นแนวเรโทรนะครับนั่นคือ XSR 900 นะครับ XSR ก็ค่อนข้างเยอะแต่ในตัว FJ เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่แต่จริง Yamaha เนี่ยมีรถทัวริงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็เอาวันนี้ดูแค่คันนี้ก่อนแล้วกันนะครับข้อดีที่พื้นฐานใกล้เคียงกันในรถรุ่นอื่นพอเรามาดูกันดีๆเนี่ยอย่างใน FJ09 หลายคนบอกโอ้ยรถค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับตระกูล MT อะไหล่จะหายากหรือเปล่าอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถามว่าอะไหล่ฟุ่มเฟือยหรืออะไหล่ที่เราต้องใช้หรือว่าต้องเปลี่ยนกันประจำเนี่ยหรือเอาว่าอะไหล่หลักๆเนี่ยเมนหลักๆเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้หมดนะครับบางทีบอกโอ้เราไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่มันหายากหรืออะไรเลยแล้วก็อะไหล่มันค่อนข้างจะรองรับอีกนานอีกหลาย10 ปีต่อให้โมเดลรถมันเลิกผลิตเลยนะครับโอเคมันอาจจะเป็นพวกเรื่องไฟหน้าแก้มข้างหรืออะไรก็ตามที่มันเป็นดีไซน์ที่เป็นของรถรุ่นนั้นๆ MT09 เป็นไฟหน้าตัวหนึ่งไอ้นี่เป็นไฟหน้าอีกตัวหนึ่ง XSR เป็นไฟหน้าอีกตัวหนึ่งแต่
อะไหล่หลักๆของเมนรวมเนี่ยมันก็ใช้ร่วมกันได้โดยเฉพาะเครื่องยนต์นะครับส่วนใหญ่ภายนอกไม่ค่อยห่วงหรอกห่วงเรื่องเครื่องยนต์นะคลัตช์หมดหัวเทียนบอร์ดหัวฉีดตันโซ่ยืดสเตอร์แหลมเอาว่ามันเทียบกันในตระกูล MT ด้วยกันได้นะนี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะก็เลยกลายว่ามันเหมือนจะเป็นรถแปลกที่ไม่แปลกเท่าไหร่ อันนี้ก็เรื่องอะไหล่นะครับเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่านะครับเหมือนเดิมเดี๋ยวผมขออนุญาตวอร์มทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาเบิร์นให้ฟังนะครับระหว่างรอเครื่องอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นปกติผมมาค่อมให้ดูกันก่อนดีกว่าถามว่าสูงไหมด้วยสไตล์ของรถเนี่ยเรียกว่าสูงก็ได้นะครับแต่ถามว่าหนักไหมไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ถามว่าเพราะอะไรมาดูกันที่ตัวเลขสเปคชีทเนี่ยน้ำหนักเจ้านี่รวมของเหลวแล้วนะครับอยู่ที่210กิโลกรัมเท่านั้นแม่เจ้าหนักพอๆกับพวกตระกูล650-700เลยนะเห็นขั้นใหญ่อย่างนี้แต่หนักแค่210กิโลกรัมเท่านั้นก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันไม่หนักเลยนะครับส่วนสูงเนี่ยถามว่าสูงไหมด้วยสไตล์มันนะครับโอเคมันไม่ได้สูงหรอกผมว่ามันก็พื้นฐานตัวผมเองเต้เองส่วนสูงผม168นะครับสังเกตว่าถ้าเอาเท้าลงสองข้างพร้อมกันนะครับปลายเท้าจะถึงพื้นไม่ถึงกับบัลเล่แต่ก็โอเคมันอารมณ์แบบนิ้วโป้งพอแตะได้เต็มนิ้วโป้งหน่อยทั้งสองข้างนะครับแต่เหมือนเดิมยิงท่าที่ถูกต้องในการขับขี่ระหว่างรอจอดติดไฟแดงเอาขาขวาขึ้นมาสแตนบายบนเบรกนะครับมาแตะเบรกค้างไว้สไลด์ก้นช่วยนิดนึงส้นเท้าเกือบถึงพื้นนะครับแต่ถามว่ามันสาหัสสาการไหมรู้สึกว่าโอ้โหมันหนักไหมไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลยนะครับคือมันสูงแหละระดับหนึ่งนะครับโอเคคนที่ส่วนสูงประมาณ150ปลาย160กว่าก็อาจจะต้องใช้เทคนิคสไลด์ก้นเวลาจอดติดไฟแดงนะแต่เวลาเราขี่เราไม่ได้ขาลากพื้นก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าด้วยความเบาเนี่ยถามว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าเกินตัวไหมมีความรู้สึกได้เลยเรื่องของความเบาแต่โอเคถ้าเกิดคนที่ไม่คุ้นเคยกับรถที่มันสูงก็แรกๆก็อาจจะประมาทนิดนึงถ้าถามความเห็นส่วนตัวนะครับแต่เราคุ้นกับน้ำหนักเมื่อไหร่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับนะความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชอบในตัวรถสูงๆแล้วนะครับซึ่งถามว่าข้อดีของรถสูงๆเนี่ยมันก็จะได้เรื่องทัศนวิสัยที่มันมองได้ไกลเวลาเราขี่ว่าเดินทางไกลเนี่ยเห็นทางตรงแบบยาวๆเนี่ยเวลาสูงมันก็จะมองได้ไกลกว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะอะไรมันก็จะได้เร็วกว่าในกรณีที่ว่ารถมันเตี้ยกว่านี้นะครับก็ถือว่านิดนึงแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสมากแต่ถามว่าโอเคเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าหลายคนอาจจะประหม่าเพราะว่ามันดูสูงเลยถามว่าเพราะอะไรเรามาดูกันที่ตำแหน่งเบาะนะครับหลายคนอาจจะประมาทตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับณตัวผมเนี่ยส่วนสูง168เซนติเมตรนะครับสังเกตว่าณความสูงของเบาะเนี่ยมันจะอยู่ระดับประมาณหัวเข็มขัดพอดีใต้สะดือพอดีนะครับก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามันสูงหน่อยทำให้ทำไมมันสูงจังแต่ถามว่าจริงๆถ้าเราขึ้นมาคล่อมเนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ทิ้งน้ำหนักไปที่เบาะนะครับแต่พอเราทิ้งน้ำหนักไปปุ๊บปึ้งจะรู้สึกถึงแรงกดนะครับโชครู้สึกว่ามีการยุบตัวเยอะพอสมควรนะครับระดับหนึ่งทำให้รู้สึกว่าเวลาเรามาขี่ขามันก็จะรู้สึกเต็มขึ้นหน่อยผมว่าถ้ามีคนซ้อนอีกสักคนหนึ่งมันก็จะเตี้ยกว่านี้นะรู้สึกได้ถึงว่ารถมันยุบตัวเยอะนะครับแต่โอเคมันก็ไม่ได้ยุบจนย้วยนะมันก็ยุบโดยประมาณนะครับโดยประมาณสไตล์อารมณ์ผมว่ามันยุบตัวคล้ายกันในตัวสไตล์ของรถพวกมอเตอร์คอร์ดโอเคมอเตอร์คอร์ดนั่นจะรู้สึกว่าโอ้โหสูงเอาว่าถึงราวนมเนี่ยพอปีนขึ้นไปนั่งปุ๊บมันยุบตัวเยอะเพราะว่าด้วยสไตล์ของรถมอเตอร์คอร์ดมันคือรถทางวิบากนะครับหรือว่าวิ่งวิบากนะมันก็อาจจะมีจัมป์เนินจัมป์อะไรทำให้ช่วงยุบตัวโชคเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าเขาหน่อยแต่ฟีลลิ่งนี่ก็โอเคอาจจะไม่ได้ยวบย้วยขนาดกดทิ้งน้ำหนักมาปุ๊บมันลงขนาดนั้นแต่ก็รู้สึกได้มากกว่ารถรุ่นอื่นๆนะครับรถรุ่นอื่นเนี่ยนั่งกับไม่นั่งเนี่ยรู้สึกว่ามันยุบตัวแบบแทบไม่รู้สึกต้องมีคนซ้อนถึงจะยุบตัวระดับนี้นะครับแต่พอโอเคเนี่ยนะตัวผมเองหนัก70กิโลกรัมนะครับพอเรามานั่งปุ๊บก็รู้สึกได้ถึงว่าแรงยุบตัวของเบาะนะครับแต่ลองขี่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าย้วยนะครับไม่ย้วยเลยต่อมาเรามาดูในส่วนของคนซ้อนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นขาตั้งคู่ให้ดูผมชอบรถสไตล์รถทัวริงคือมันมีเรื่องขาตั้งคู่นะเอาขึ้นได้ง่ายนะครับไม่ยากในส่วนของคนซ้อนนะครับมีความนั่งสบายด้วยเบาะที่ค่อนข้างใหญ่และหนานะครับแล้วก็เต็มก้นนะครับสไตล์ของรถทัวริงอยู่แล้วก็โอเคสไตล์ยกเยกนะครับเบาะเนี่ยมันมีความเป็นสโลปนะครับระหว่างตอนบนกับตอนล่างเอาว่าคนซ้อนกับคนขับเนี่ยแต่ถามว่านิดนึงดูนะส่วนเบาะเนี่ยมันนิดนึงจริงประมาณนิ้วกว่าได้นะครับทำให้คนซ้อนเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างสเต็ปกับในตัวคนขับมากเท่าไหร่นะครับอย่างในทัวริงหลายๆรุ่นเนี่ยโอเคเบาะมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแต่ถามว่าด้วยความรู้สึกผมว่าตัวนี้สโลปน้อยกว่าเขาเพื่อนนะทำให้รู้สึกว่าเหมือนเกือบจะเป็นระดับเดียวกันเลยแหละแต่ก็ไม่ได้ฟีลลิ่งแบบระดับเดียวกันนะถ้านั่งก็โอบได้เหมือนเดิมนะครับโอบได้เหมือนเดิม
ไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องไปเอื้อมงี้ถ้าเอื้อมงี้คนขับเราต้องหมอบด้วยแต่ถ้าคนขับเป็นท่านั่งตั้งตรงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหมอบก็โอบได้เลยเหมือนเดิมก็คือไม่สนิทมากก็เหล็กจับกันตกก็ช่วยได้นะครับแต่สนิทมากรักกันมากก็กอดกันไปเลยแม่ฝนตกแล้วอาจจะมีเสียงฝนแทรกเข้ามาเนี่ยนะครับอ่ะเบิ้ลเครื่องกบเสียงฝนหน่อยดีกว่า3 สูบเรียงเสียงหวานยิ่งนะมาดูที่พื้นฐานเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็น CP3 ก็อย่างที่แจ้งไปเหมือนในตระกูล MT09 นะครับซึ่งรหัส CP3 ก็ย่อมาจาก Cross Plane Crankshaft 3 สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์3 สูบเรียงเสียงก็อย่างที่เบิร์นให้ฟังเมื่อกี้นะครับท่อเดิมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรชัดเจนแต่ถ้าเกิดเราใส่ท่อแต่งเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าเดินเบามันจะมีความตุ๊บต้าที่มันไม่สมูทสะดุดหน่อยด้วยคำว่า3 สูบเรียงนะครับแต่พอเราเบิ้ลขึ้นมาให้รอบมันสูงขึ้นมาหน่อยมันจะมีความต่อเนื่องของเสียงทำให้มันรู้สึกว่าสมูทขึ้นมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันอยู่ระหว่างกึ่งกลางๆนะครับอารมณ์รถ2 สูบก็จะตุ๊บตับตลอดเวลาอารมณ์รถ4 สูบเรียงมันก็จะหวานเจี๊ยบแต่พอมาเป็น3 สูบมันก็อยู่กำกึ่งนะครับรอบต่ำอาจจะมีความแบบนิดนึงที่มันมีกลิ่นอายของรถสูบน้อยแต่ลูกโตแต่พอลากรอบสูงมันก็ได้ความสมูทของรถที่มันมีจำนวนสูบเยอะนะครับแต่ก็3 สูบแหละความจุกระบอกสูบ3 สูบรวมกันนะครับอยู่ที่847 ซีซีนะครับหลายคนบอกเอ๊ะทำไมมัน FJ09 ไม่ได้900 ซีซีหรอมันก็เหมือนในตระกูล MT09 แหละที่ว่ามันรหัส09จริงๆเนี่ยเขามีการปัดขึ้นนะครับหลายคนเข้าใจคำว่า09คงมาจากคำว่า900 ซีซีมันก็ใกล้เคียงมันก็คือ850แหละหรือว่า847 ซีซีนะครับปัดขึ้นมา50 กว่าซีซีเป็น09นะครับมาดูกันที่แรงม้าสูงสุดนะครับแรงม้าสูงสุดมาที่2.9 ที่ 8,770 รอบนะครับแรงบิดสูงสุดมาที่ 80.4 นิวตันเมตรนะครับที่ 8,330 รอบนะครับก็ถือว่าช่วงกำลังของเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างจะมาในรอบที่ว่าไม่สูงมากนะครับส่วนใหญ่ที่เราเห็นในคลาสประมาณ1,000 ซีซีเอาว่า 8-900 พันซีซีเนี่ยแรงม้าสูงสุดส่วนใหญ่เอาว่ามาเยอะกว่านี้แหละแต่มักจะมาในช่วงหมื่นกว่ารอบนะครับแต่เจ้านี่แรงม้าสูงสุดก็มาที่ 9,000 กว่ารอบเองส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ย80 กว่านิวตันเมตรเนี่ยมาที่ 8,000 กว่ารอบนะครับซึ่งถามว่าหลายคนถ้าเกิดใครเคยขับในตระกูล MT09 หรือ FZ09 ที่เป็นสเปคยุโรปนะครับจะทราบกันดีว่าเจ้านี่มันขึ้นชื่อว่ามันเป็น Master of Torque แล้วก็ MT มันย่อมาจาก Master of Torque เลยนะครับแรงบิดเนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์ไม่คุ้นเคยกับคันเร่งบิ๊กไบค์นะมาขับเจ้านี้ครั้งแรกเปิดกระแทกคันเร่งแรงๆยังรู้สึกตกใจเลยนะซึ่งสไตล์ของเครื่องบล็อกเนี่ยแรงบิดนี่ไม่ต้องพูดถึงมันเอาว่ามันเป็นอยู่ในช่วงที่ขับสนุกอยู่ละสนุกจนหลายคนอาจจะกลัวเลยด้วยซ้ำแต่โอเคหลายคนฟังแล้วกลัวนะแต่ถามว่ามันจะน่ากลัวขนาดนั้นโอ้แสดงว่าบิดนี่บิดยกเลยหรือเปล่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าข้อดีของเจ้าเนี่ยทั้ง FZ09 MT09 FJ09 XSR 900เนี่ยมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าทำให้มันมีออปชันเรื่องตัวโหมดการขับขี่รวมถึง traction control นะครับหลายคนคงจะงงว่าเอ๊ะเห็นสายคันเร่งอีกแล้วมีเร่งไปเร่งกลับแล้วมันเป็นคันเร่งไฟฟ้าได้ยังไงฟีลลิ่งมันเหมือนในตัว Yamaha YZF-R6 คลิปล่าสุดที่ผมเคยอธิบายไปนะครับมันเป็นหลักการเดียวกันที่ว่าสายคันเร่งโยงไปที่เซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างๆลิ้นปีกผีเสื้อแล้วมันก็จะมีมอเตอร์เนี่ยเพื่อไปสั่งการเปิดปิดในตัวลิ้นปีกผีเสื้ออีกทีหนึ่งนะครับก็คือมันเป็นกึ่งๆแหละแต่คือหลักการมันคือคันเร่งไฟฟ้าแหละถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับให้ลองเข้าไปชมในคลิปของ Yamaha YZF-R6 ได้หลักการเดียวกันซึ่งถามว่าอ้าวยังงงอยู่เลยว่ามันช่วยอะไรตรงไหนโหมดการขับขี่เนี่ยก็จะคล้ายกันในรถค่ายอื่นๆนะครับมีสแตนดาร์ดก็คือกลางๆค่ากลางๆนะครับกับโหมด A แล้วก็โหมด B ถ้าในโหมด A เนี่ยก็คือจะเป็นแรงม้าที่มาสูงสุดเลยเอาว่ามีเท่าไหร่จัดไปเลยมันจะมาแบบจัดเต็มทำให้มันจะรู้สึกฟีลลิ่งโดดๆหน่อยโหมดสแตนดาร์ดเนี่ยก็จะมีตอนเรื่องคันเร่งกำลังเครื่องยนต์ลงมานะครับต่อพอเป็นโหมด B เนี่ยก็คือเหมาะกับการวิ่งเอาว่าลุยฝนเลยหรือว่ามือใหม่นะครับที่ว่าเฮ้ยกลัวไม่กล้าขับว่าMaster of Torque เนี่ยกลัวมันบิดยกเนี่ยกลัวมันจะแรงเกินไปแล้วก็เข้าในโหมด B นะครับมันก็จะตอนคันเร่งให้มันขับแล้วนุ่มนวลขึ้นสบายขึ้นวิ่งในเมืองรถติดมันก็จะขับแล้วไม่ค่อยเหนื่อยเพราะว่าถ้าในโหมด A เนี่ยบิดทีมันจะบินอย่างเดียวเลยหน้าลอยเลยแต่ก็ไม่ขนาดล้อยกนะครับซึ่งถามว่าเพราะอะไรมันมีเรื่อง traction control ด้วย traction control เนี่ยมันก็เอามากันในเหตุการณ์นี้เลยก็คือการเรื่องล้อหน้ายกหรือล้อหลังตะกุยนะครับการบิดคันเร่งแรงๆเปิดคันเร่งแรงๆล้อหลังถ้ามันกิบกับพื้นล้อหน้าจะยกถ้าล้อหน้ายกเมื่อไหร่นั่นแปลว่าความเร็วล้อหน้าจะต่ำกว่าล้อหลัง traction control มันก็จะสั่งการให้ลิ้นปีกผีเสื้อค่อยๆปิดลงมาหรือตอนรอบลงมาทำให้ความเร็วของล้อหน้ากลับมาสมดุลเท่ากับล้อหลังนะครับก็คือให้มันหมุนเท่ากันอยู่ดีการเลือกล้อหน้ายกหรือว่าเหมือนกันอารมณ์ล้อหลังตะกุยนะครับวิ่งถนนลื่นๆเปิดคันเร่งมาเจอทรายแล้วมันเบิร์นทิ้งนะครับหรือว่ามันสลิปเนี่ยนะตัว
คันเร่งก็จะตอนลงมาเพื่อให้ความเร็วมันแมทกันอยู่ดีนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของ traction control นะครับซึ่งในส่วนของ traction control สามารถเปิดปิดได้นะครับก็กดที่ไมค์มันจะมีคำว่า TCS เนี่ยกดค้างไป3 วิมันก็จะปิด traction control ได้เวลาบิดก็เอาว่ามาก็มาหมดเลยลอยก็ลอยเลยนะครับแต่ก็ไม่สนับสนุนให้ยกล้อในถนนหลวงนะครับอันตรายนะครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อมาดูที่ระบบส่งกำลังนะครับเครื่องยนต์เป็น6เกียร์ปกติก็พื้นฐานเหมือนรถทั่วไปแล้วล่ะขับล้อหลัง Final Drive ด้วยโซ่สเตอร์นะครับก็อยู่ในตำแหน่งเหมือนรถปกติทั่วไปรถไม่มี Quick Shifter นะครับหลายคนดูจาก S1 มามี Quick Shifter แล้วคันนี้ยังไม่มีนะครับก็ถือว่าปกติแหละส่วนใหญ่เขาไม่มีหมด S1 XR มันผิดปกตินะครับมี Quick Shifter มาด้วยสำหรับรถ Touring นะครับตัวรถเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับเนี่ยขณะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ไอร้อนเป่าเข้าแข้งมุมตำแหน่งนี้แบบอุ่นๆเลยรู้สึกถึงความอุ่นนะครับพัดลมหม้อน้ำทำงานปกติแล้วเพราะผมสตาร์ทรถทิ้งมา10 กว่านาทีนะครับในส่วนนี้ก็ทั่วไปนะไม่ได้มีอะไรมากมีปั๊มน้ำอย่างนี้มัดตันไฟอยู่ตรงนี้นะอันนี้คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับต่อมาเรามาดูกันที่ช่วงล่างเลยนะครับมันเริ่มตั้งแต่ล้อหน้าเลยชุดช่วงหน้านะครับโชคหน้าเป็น upside down นะครับหรือ telescopic upside down นะครับหลายคนจะมีถามเข้ามาtelescopic เนี่ยมันคืออะไรจริงๆเนี่ยคำว่า upside down เนี่ยมันก็ชื่อ telescopic เหมือนกัน telescopic มันเหมือนเป็นทรงอารมณ์แบบโชคทรงกระบอกนะครับก็เรียก telescopic แหละแต่ถามว่าถ้าฟังดีๆเนี่ยผมจะใช้คำว่า telescopic ธรรมดานะครับก็คือมันจะเป็นโชคเหมือนรถทั่วไปคือกระบอกจะอยู่ด้านล่างส่วนแกนโชคจะอยู่ด้านบนแต่คำว่า telescopic upside down คืออะไรก็หัวกลับครับโชคหัวกลับในภาษาไทยง่ายๆนะครับกระบอกจะย้ายไปอยู่ด้านบนส่วนแกนจะอยู่ด้านล่างโดยหลักการแล้วก็โชค upside down มันก็จะหนึบกว่าในอารมณ์ telescopic ธรรมดานะครับอันนี้เรื่องของโชคสามารถปรับหัวโชคได้เพราะนั้นละเอียดนะครับก็ปรับด้านบนได้ด้วยต่อมาดูที่ปั๊มเบรกเป็นปั๊ม4 พอร์ตนะครับปั๊มดาว4 พอร์ตซ้ายขวาจานเป็นจานดูโอคือจานคู่นะครับแต่ที่น่าสนใจในรถรุ่นเนี่ยส่วนตัวใน Yamaha บอกว่าค่อนข้างโอเคนะไม่กักถ้าเรามาดูในรถเซกเมนต์ใกล้เคียงกันในค่ายอื่นเนี่ยเอาว่า 8-900 ในค่ายอื่นเนี่ยปั๊มเบรกก็เห็นเป็น4 พอร์ตจานคู่เหมือนกันแต่สิ่งที่เจ้านี่รู้สึกเหนือกว่าสังเกตที่ขายึดปั๊มนะครับขายึดปั๊มจะเป็นแบบเรเดียนเมาส์ก็คือโบล์จะยิงเข้าไปตำแหน่งอย่างนี้ต่างกันใน Excel นะครับที่จะยิงในตำแหน่งนี้ถามว่าข้อดีของตัวเรเดียนมันดีกว่ายังไงต้นทุนการผลิตแพงกว่านะครับแต่สิ่งที่จุดประสงค์ในการทำเนี่ยคือสามารถใส่ปั๊มที่มีขนาดใหญ่ได้โบล์จะมีขนาดใหญ่สามารถยึดปั๊มใหญ่ได้อารมณ์คนที่จะมาแต่งต่อหาปั๊มแพงๆใส่ได้ง่ายกว่าอารมณ์ Excel แปลงเป็นเรเดียนบอกว่าจุดประสงค์มันผิดคอนเซ็ปต์ไปหน่อยมันได้เรื่องความสวยงามแต่ถามว่าเอาปั๊มเรเดียนมาใส่ในหูโชคที่มันเป็นเรเดียนเมาส์เนี่ยซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับมีระบบเบรกเป็น ABS เป็นพื้นฐานนะครับอันนี้ก็คือเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อหน้าต่อมาเรามาดูที่ขนาดยางหน้านะครับ120 70 17นะครับก็มาตรฐานทั่วไปยางติดรถที่ให้มาเป็น Dunlop Sport Max นะครับเราไปดูที่ล้อหลังนะครับเริ่มจากที่โชคก่อนนะครับโชคหลังจะวางเฉียงแนวนี้อารมณ์คล้ายๆกันในตัวเกือบจะ Z900 แหละแต่ Z900 จะเป็นอารมณ์นอนนะครับในรถหลายๆรุ่นเนี่ยสไตล์ของรถทัวริงมักจะวางแบบพิงดิ่งนะครับแต่นี่มีความสปอร์ตสูงวางเฉียงนะครับวางเฉียงเนี่ยอาจจะได้เรื่องของความกระด้างนิดนึงแต่มันจะได้ความหนึบกว่าวางตรงนะครับซึ่งถ้าวางตรงมันจะเป็นอารมณ์แบบเหมาะการโดดการซ้ำนะครับซึ่งยุบตัวมันจะดีกว่าอาจจะนุ่มกว่าเซ็นได้นุ่มกว่านะครับแต่เฉียงก็จะมีความสปอร์ตกว่าผมพยายามตะโกนแข่งกับเสียงสายฝนนะต่อมาดูกันที่ล้อหลังนะครับปั๊มเบรกหลังเป็นปั๊มของนิชินนะครับพอร์ตเดียวพอร์ตใหญ่ลูกโตปั๊มนี้เห็นอยู่ในรถญี่ปุ่นหลายๆรุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานแหละรวมถึงรถไทอัมนะครับจานเป็นจานฝั่งเดียวเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ล้อหลังก็อยู่ตำแหน่งนี้นะครับก็ปกติแล้วล่ะมาดูที่เบอร์ยางติดรถเป็น Dunlop Sport Max เหมือนกันนะครับดีตอง2ขนาดหน้ายางนะครับ180 55 ZR 17นะครับแล้วตัวช่วงล่างนี่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับก็คือมีระบบเบรก ABS เป็นพื้นฐานและที่สำคัญมันเด่นกว่าเขาด้วยในเซกเมนต์ใกล้เคียงกันคือมันมี traction control ด้วยนะครับแม่คลิปนี้นี่มากับสายฝนจริงๆเลยนะผมตะโกนแข่งกับเสียงสายฝนอยู่มาดูในส่วนนี้ต่อนะครับชิลสามารถปรับได้แต่จะต้องมาหมุนตรงเดือยนะครับคลายก่อนอยู่ด้านใต้เรือนไม้เนี่ยครับมันจะหมุนซ้ายหมุนขวาพอเราคลายออกมาจากล็อกมันปุ๊บเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้ได้อันนี้คือชิลนะครับก็มันได้อยู่ประมาณ3ระดับนะครับมันจะมีล็อกอยู่ตำแหน่งด้านล่างเนี่ยครับเวลาเราชอบตำแหน่งไหนหรือว่าจะล็อกตำแหน่งไหนเราก็กลับมาหมุนอยู่ด้านใต้เรือนไม้ด้านล่างนี่นะครับต่อมาดูที่หน้าปัดเรือนไม้นะครับหน้าปัดเรือนไม้เนี่ยจะไม่เหมือนกันในตัว MT แล้วก็ XSR นะครับในตัว MT มันก็จะเป็นแบบยาวๆหน่อยเล็กๆยาวๆนะครับ XSR จะเป็นกลมๆแต่ตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใหญ่ๆเลยนะครับณจุดนี้เป็นมาตรวัดความเร็วนะครับกิโลเปอร์อาวเป็นดิจิตอลนะครับโชว์เป็นตัวเลขหน่วย3หลักนะครับส่วนด้านบนจะเป็นเรื่องของวัดรอบนะครับนี่วัดรอบนะครับนาฬิกาอยู่ซ้ายบนแล้วก็ตัวนี้เป็นระดับเกณฑ์น้ำมันนะครับแหกกับพริบอีกแล้วเดี๋ยวมีคนแซวอีกแน่เลย
ส่วนตัวนี้เป็นเรื่องโหมดนะครับโหมดการขับขี่สามารถมาปรับได้ที่ตำแหน่งนี้ประกับแฮนด์ฝั่งขวานะครับเนี่ยกดเลื่อนไปอย่างนี้นะครับซึ่งพอมาดูที่ตำแหน่งนี้เนี่ยตัวโหมดเห็นไหมครับโหมด B โหมด Standard โหมด A นะครับอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปมาดูในฝั่งนี้นะครับอันนี้คือไฟบอกตำแหน่งเกียร์นะครับก็ซับ1 ถึง 6ก็จะมีบอกตำแหน่งนี้นะครับในส่วนนี้ก็คือจะเป็นพวกมาตรวัดกิโลทั้งหมดนะครับพวกค่าเอเวอเรจการกินน้ำมันรวมถึงอันนี้ไมล์ระยะไมล์ทั้งหมดนะครับ 5,900 กว่าโลซึ่งเราสามารถมาปรับได้ที่ตัวตรงนี้นะครับเนี่ยพอเรากดไปกดมาตัวนี้มันก็จะปรับไปเรื่อยๆดูทิป1ทิป2ดูพวกอัตราการกินน้ำมันอะไรได้นะครับก็คือกดเล่นได้ที่ประกับมือหรือประกับแฮนด์ฝั่งซ้ายนี่นะครับรู้สึกไกลๆนิดนึงนะอารมณ์ผมรู้สึกว่าถ้ากดตรงนี้มันต้องเอื้อมๆหน่อยมันน่าจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้นอกนั้นตรงนี้ก็พื้นฐานทั่วไปนะครับเปิดไฟสูงเนี่ยเปิดค้างหรือว่าจะแท็บไฟเฉยๆไฟนี่จะเป็นสูงข้างต่ำข้างนะครับซึ่งเนี่ยพอเราเปิดไฟสูงปุ๊บเนี่ยอีกข้างหนึ่งมันก็จะติดนะครับหรือว่าแท็บไฟเป็นอารมณ์นี้นะครับแล้วมาดูในส่วนนี้นะครับนิ้วชี้เนี่ยในส่วนใหญ่ที่รถรุ่นอื่นมันจะเป็นไฟพาสนะครับอันนี้สังเกตว่ามันจะเขียนคำว่าเมนูนะครับเมนูนะแต่หลายคนมาแซวทำไมไม่อ่านว่าเมนูนะครับ เมนูนะครับเอาแอคเซนต์คนไทยเราแล้วกันพอเรากดค้างที่เมนูนะครับนิ้วชี้เนี่ยกดค้างอย่างนี้นะครับตัวจอฝั่งขวาเนี่ยสังเกตว่ามันจะเข้าไปในโหมดฟังก์ชันลึกๆนะครับเข้ามาในโหมดเนี่ย maintenance ซึ่งพอเรากดเข้ามาดูข้างในนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคำว่า oil และกิโลก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วช่วงประมาณ 5,000 กว่าโลที่แล้วนะครับแต่เดี๋ยวรถออกจากเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วฟรี1ฟรี2ให้ดูแล้วพอเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะมีพวกทิปไทม์ยูนิตดิสเพย์ความสว่างนาฬิกาหรือว่า all reset นะครับปรับเป็นค่า default ตรงนี้ผมขออนุญาตผ่านไวๆแล้วกันเพราะมันพื้นฐานอยู่แล้วนะครับตัว traction control สามารถปิดได้ที่ปุ่มนี้พอเรากดค้างไป3 วิปุ๊บเนี่ยสังเกตว่าไฟ traction control ตรงนี้จะโชว์อันนี้แปลว่าปิด traction นะครับจะเปิดก็กดอันนี้ก็กลับมาเปิด traction ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับอันนี้คือส่วนของเลื่อนไหมแต่นิดนึงขอเสริมเรื่องกุญแจนิดนึงนะครับกุญแจมีความเป็นนูโวสูง สไตล์ลมรถเนี่ยยามาฮ่าหรืออะไรก็ตามเราเห็นกุญแจอย่างนี้บ่อยนะครับอันนี้ก็แปลว่าไม่มีระบบกุญแจ immobilizer นะครับก็คือไม่มีชิปปั๊มได้ง่ายๆนะครับดอกไม่กี่10 บาทวันนี้ก็พามาชมนะครับเรื่องราวโดยประมาณเกี่ยวกับเจ้าตัว Yamaha FJ09 นะครับซึ่งถามว่าโจทย์การใช้งานเนี่ยสไตล์รถหลายคนรู้กันดีมันเป็นรถทัวริงอยู่แล้วแต่ผมว่ามันมีกลิ่นอายของคำว่า Sport Touring สูงคล้ายๆกับคันที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับคือ BMW S1000XR นะครับอาจจะเหมาะกับสไตล์ของรถที่วิ่งออนโรดนะครับด้วยสไตล์เนี่ยสังเกตที่ล้อเนี่ยล้อหน้ายางมันยังไม่ได้เป็นอารมณ์แบบ Touring Adventure จ๋านะครับที่เป็นขนาดแบบล้อหน้า19ล้อหลัง17หรืออารมณ์ล้อหน้าใหญ่กว่าล้อหลังง่ายๆนะครับในล้อตัวพื้นฐานของรถ FJ09 เนี่ยมันยังเป็นล้อหน้าขอบ17ล้อหลังขอบ17สังเกตที่เบอร์ยางเนี่ยมันก็เป็นเบอร์ยางเดียวกับพวกรถ Naked Bike หรือ Sport ทั่วไปเลยนะครับก็เหมาะการวิ่งบนท้องถนนเป็นส่วนใหญ่การวางโชคแบบเฉียงนี้ก็ดูออกแล้วแหละว่ามันเหมาะการขับบนท้องถนนนะครับหรือบนถนนเรียบซึ่งถามว่าเป็นรถเนี่ยเมื่อกี้ผมไปลองวนเล่นดูก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างขับสนุกเลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเคยขับในตระกูล MT09 ทราบกันดีมันขึ้นชื่อว่า Master of Torque แล้วมันเครื่องเดียวกันแรงบิดนี่เปิดมาผมยังตกใจเลยนะตอนแรกออกไปปุ๊บกระแทกคันเร่งมาในฟีลลิ่งรถรุ่นอื่นเนี่ยอารมณ์เปิดประมาณนี้มันก็จะแบบไปเรื่อยๆนะแต่เจ้านี่มีความรู้สึกว่าหน้ามันลอยขึ้นมาแต่โอเคมันอาจจะไม่ได้หน้าลอยขนาดล้อยกนะครับแต่รู้สึกได้เลยว่าเปิดกระแทกคันเร่งแรงๆมาหน้ามันลอยนะครับและ traction control ก็แอบทำงานเลยรอบตัดนะครับหน้ามันก็จะตกลงมาซึ่งก็โอเคมือใหม่ก็ขับเป็นโหมด B ไปก่อนพอคุ้นชินกับตัวรถแล้วก็ค่อยๆไล่ไต่เป็น standard เป็น A อันนี้ก็ว่านไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์สายเดินทางค่อนข้างโอเคเลยวิ่งเดินทางใช้งานบนท้องถนนวิ่งในเมืองรถติดๆผมว่าด้วยสไตล์ของรถผมค่อนข้างชอบนะถ้าให้ผมขับรถรุ่นนี้เข้าไปในสุขุมวิทรถติดๆผมก็วิ่งได้นะด้วยคำว่าอะไรมันมีขนาดที่สูงถ้าในสไตล์ของ Naked Bike หรือว่าเอาให้เทียบง่ายๆกับในตัว MT09 เลยแฮนด์มันจะไม่สูงเท่านี้นะตัวปลายแฮนด์เนี่ยมักจะไปแท็กนะครับไปแตะมันอยู่ระดับเดียวกับตัวกระจกข้างของรถยนต์ทั่วไปนะทำให้ซอกแซกอาจจะลำบากหน่อยแต่ซึ่งต่างกับเจ้าตัวนี้หรือสไตล์รถอารมณ์เนี่ยนะตัวแฮนด์มันจะสูงถ้านั่งเป็นท่านั่งที่นั่งสบายนะครับทำให้วิ่งเข้าเมืองรถติดผมก็ยังพอไปกับเขาได้ยังซอกแซกได้ยังถือว่าซอกแซกได้แต่โอเคอาจจะติดเรื่องความสูงนิดนึงต้องใช้เทคนิคสไลด์ก้นหนักๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้เกินความสามารถหรือว่ารู้สึกว่ามันลำบากนะครับด้วยน้ำหนักที่มันไม่หนักเลยด้วยน้ำหนักที่มันแค่210โลเท่านั้นนะครับตกใจเหมือนกันนะดูสเปคชีทว่าเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆนะคันเบลเลอร์แต่น้ำหนักเบาเหลือเกินกับสมัยก่อนนี่รถคันอย่างกับมดโอ้โหหนักล่อไป250โลอันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อมูลนะครับโดยประมาณเหมือนเดิมสำหรับรถคันนี้ราคาป้ายแดงไม่รู้เท่าไหร่เพราะ Yamaha ไม่ได้สปอนเซอร์ให้เรานะครับสำหรับรถมือ2คันนี้ผมขายไปละหลังๆในช่อง YouTube Channel เนี่ยหลายคนบอกโอ้ยช่องนี้เป็นช่องเพื่อการขายของนะครับหลังๆผมบอกได้เลยว่าผมไม่ค่อยได้เน้นขายของเท่าไหร่นะผมกลับตื่นเต้นรู้สึกว่ารถคันนี้ผมไม่เคยทำแล้วก็อยากทำให้ทุกคนดูแบ่งปันเรื่องราวให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็สนุกกับการที่ว่า
หลายคนเนี่ยขับรถรุ่นนี้อยู่หรือมีเสนอข้อมูลเพิ่มเติมมาก็จะเม้นบอกกันแล้วก็คุยกันไปคุยมากันในใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel นะมันก็รู้สึกว่าเกิดเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆมันข้ามขั้นกับการเอารถคันนี้มาขายแล้วล่ะเพราะถ้าเกิดบอกว่าคันนี้ขายแล้วก็ไม่รู้เอามารีวิวให้ทำไมหลายคนคงเห็นเนี่ยอาจจะขายอีกแล้วนะครับแต่อยากรู้ว่าราคาคันนี้ผมขายเท่าไหร่เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้นะครับ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับนี่ขนาดไม่ได้ขายของนะแต่พูดเว็บไซต์อย่างยาวเลย โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับเหมือนเดิมท่านใดอยากเสนอข้อมูลหรือแบ่งปันข้อมูลกันแบ่งปันใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D Big Bike ได้เลยนะครับหรือว่ามันมีรายละเอียดที่มากกว่าที่ผมพูดแบ่งปันให้ผมทราบด้วยก็ดีนะครับใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe YouTube Channel D Big Bike ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมเหมือนเดิมพูดเหมือนทุกคลิปก็คือกดสั่นกระดิ่งข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับเวลากดปุ่มลั่นกระดิ่งหรือสั่นกระดิ่งจะมีแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ที่ลงเกือบทุกวันแต่ลงไม่เป็นเวลานะครับวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนเคยนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับวันก่อนนะครับผมดู Facebook เนี่ยมันมีคลิปหนึ่งที่ว่ากลับรถหักศอกยังไงไอ้ถ้าขึ้นขาตั้งคู่แล้วหมุนรถอันนี้เคยเห็นนะไอ้ที่ขึ้นขาตั้งคู่แล้วหมุนอย่างเงี้ยอันนี้เคยเห็นกับอย่างบางทีเนี่ยอารมณ์คนแบบกับรถท่าเนี่ยเคยเห็นนะครับแต่มันจะมีท่าหนึ่งที่งงมากเลยคือท่าขึ้นขาตั้งคู่ในคลิปเขาไม่ได้ขึ้นขาตั้งคู่แบบด้านข้างนะครับเขาขึ้นท่านี้ผมพยายามขึ้นไงก็ขึ้นไม่ได้สงสัยขาสั้นไปขึ้นไม่ได้จริงๆอันนั้นเขา GS ขึ้นเลยนะไม่มีอะไรหรอกจบละ